สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีตกับผมนักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ประจำตัวของคุณวันนี้ผมมีเรื่องราวเข้มข้นชวนติดตามและเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกมาฝากกันครับเป็นเรื่องราวที่ถักทออยู่ในผืนผ้าแห่งการเวลาของอุษาคเนย์ของเรานี่แหละครับเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศไทยของเราถึงมีอาณาเขตแบบที่เราเห็นทุกวันนี้แล้วทำไมประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวถึงมีวัฒนธรรมภาษาและประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับเราอย่างแยกไม่ออกคำตอบส่วนหนึ่งมันซ่อนอยู่ในเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้ครับนั่นก็คือสงครามสยามลาวหรือที่บางท่านอาจจะคุ้นหูในชื่อกบฏเจ้าอนุวงศ์หรือสงครามปราบฮ่อก็ได้ครับเรื่องราวเหล่านี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคุณผู้ฟังเอาล่ะครับพร้อมหรือยังครับที่จะดำดิ่งลงไปในหน้าประวัติศาสตร์อันเข้มข้นนี้ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านนั่งให้สบายๆจิบกาแฟสักแก้วหรือจะขับรถฟังเพลินๆก็ได้ครับแล้วมาฟังเรื่องราวการต่อสู้เพื่ออำนาจการประกาศอิสรภาพและการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในภูมิภาคของเรากันปฐมบทแห่งความสัมพันธ์เมื่อสยามและลาวไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านธรรมดาก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องราวของสงครามผมอยากชวนคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไปสักหน่อยครับย้อนไปในยุคที่แผนที่โลกยังไม่ได้ถูกขีดเส้นแบ่งชัดเจนแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ดินแดนอุษาคเนย์ของเราเต็มไปด้วยอาณาจักรน้อยใหญ่ที่ต่างก็มีอำนาจและอิทธิพลของตัวเองลองนึกภาพตามผมนะครับทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือเรามีอาณาจักรพม่าที่แข็งแกร่งทางตะวันออกมีเวียดนามที่กำลังผงาดและตรงกลางก็คือสยามซึ่งในเวลานั้นคืออาณาจักรอยุธยาก่อนจะมาเป็นรัตนโกสินทร์และดินแดนของชาวลาวที่เคยรวมตัวกันเป็นอาณาจักรล้านช้างอันยิ่งใหญ่ล้านช้างนี่ต้องบอกว่าเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากนะครับมีวัฒนธรรมที่งดงามมีพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอย่างพระบางและมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมพื้นที่ลาวในปัจจุบันไปจนถึงภาคอีสานของไทยเรานี่แหละครับแต่ด้วยความยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับความท้าทายครับเมื่อเวลาผ่านไปล้านช้างก็ค่อยๆอ่อนแอลงและแตกแยกออกเป็น3อาณาจักรหลักๆคือหลวงพระบางเวียงจันทร์และจำปาสักที่นี้เมื่อล้านช้างอ่อนแอลงสยามที่กำลังพังงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นครับความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับอาณาจักรลาวเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านธรรมดานะครับแต่มันเป็นความสัมพันธ์แบบรัฐบรรณาการหรือประเทศราชคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่ารัฐบรรณาการมันคืออะไรมันก็คือการที่อาณาจักรเล็กๆหรืออาณาจักรที่อ่อนแอกว่ายอมรับอำนาจของอาณาจักรที่แข็งแกร่งกว่าโดยการส่งเครื่องราชบรรณาการไปถวายตามวาระเช่นทุก3ปีหรือทุก7ปีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและขอความคุ้มครองจากอาณาจักรที่ใหญ่กว่าครับแลกกับการที่อาณาจักรใหญ่จะไม่เข้ามารุกรานและอาจจะช่วยปกป้องจากศัตรูภายนอกฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วความสัมพันธ์แบบนี้มันก็มีทั้งความซับซ้อนและแรงกดดันอยู่ไม่น้อยเลยครับเพราะมันหมายถึงการที่อาณาจักรเล็กๆเหล่านี้ต้องอยู่ภายใต้อำนาจและอิทธิพลของสยามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองการปกครองหรือแม้แต่การส่งกำลังคนไปช่วยรบในยามที่สยามมีศึกสงครามและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเมื่ออำนาจมันไม่สมดุลความต้องการที่จะเป็นอิสระก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาครับชนวนเหตุแห่งความขัดแย้งเมื่อความอึดอัดถึงจุดเดือดความสัมพันธ์แบบประเทศราชกับสยามดำเนินมาหลายร้อยปีครับตั้งแต่สมัยอยุธยาเรื่อยมาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นอาณาจักรลาวทั้ง3แห่งก็ยังคงส่งเครื่องราชบรรณาการและอยู่ภายใต้อำนาจของสยามแต่ภายใต้ความสงบที่ดูเหมือนจะราบรื่นมันมีความอึดอัดที่ค่อยๆสะสมอยู่ครับลองนึกภาพตามผมนะครับคุณเป็นเจ้าเมืองที่ต้องส่งลูกหลานไปเป็นตัวประกันที่ราชสำนักต้องส่งสวยต้องส่งคนไปช่วยรบแล้วบางครั้งก็ถูกแทรกแซงการปกครองภายในคุณจะรู้สึกยังไงครับแน่นอนว่ามันต้องมีบ้างล่ะครับที่อยากจะปลดแอกตัวเองและชนวนเหตุสำคัญที่สุดที่นำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ก็คือการกบฏของเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ครับเจ้าอนุวงศ์นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
ท่านเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรเวียงจันทร์ซึ่งเป็นหนึ่งใน3อาณาจักรลาวที่อยู่ภายใต้การปกครองของสยามท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถมีวิสัยทัศน์และที่สำคัญที่สุดคือรักชาติและต้องการกอบกู้เอกราชให้กับอาณาจักรเวียงจันทร์อย่างแรงกล้าหลายคนอาจจะมองว่าเจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏแต่สำหรับชาวลาวแล้วท่านคือวีรบุรุษผู้พยายามกอบกู้เอกราชครับอะไรคือแรงผลักดันให้เจ้าอนุวงศ์ตัดสินใจลุกขึ้นสู้กับสยามผู้ยิ่งใหญ่กันครับมันมีหลายปัจจัยเลยครับคุณผู้ฟัง 1. ความต้องการอิสรภาพนี่คือหัวใจหลักเลยครับเจ้าอนุวงศ์มองเห็นว่าอาณาจักรเวียงจันทร์ถูกสยามกดขี่และแทรกแซงมากเกินไปท่านต้องการให้เวียงจันทร์กลับมาเป็นอิสระมีอำนาจในการปกครองตนเองอย่างแท้จริง 2. การรวมชาติลาวเจ้าอนุวงศ์มีความฝันที่จะรวมอาณาจักรลาวทั้ง3หลวงพระบางเวียงจันทร์จำปาสักให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้งเหมือนสมัยอาณาจักรล้านช้างอันยิ่งใหญ่ท่านเชื่อว่าการรวมชาติจะทำให้ลาวแข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง 3. ความไม่พอใจมีบันทึกว่าเจ้าอนุวงศ์ไม่พอใจการปฏิบัติของสยามบางประการเช่นการที่สยามไม่ยอมคืนพระแก้วมรกตและพระบางซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของลาวที่ถูกนำไปประดิษฐานที่กรุงเทพนอกจากนี้ยังมีการเกณฑ์ไพร่พลและทัพพยากรจากลาวไปช่วยสยามทำศึกอยู่บ่อยครั้งซึ่งสร้างความลำบากกับประชาชนชาวลาวอย่างมาก 4. การประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดครับเจ้าอนุวงศ์อาจจะประเมินสถานการณ์ระหว่างประเทศผิดไปครับท่านเชื่อว่าอังกฤษจะเข้ามาช่วยเหลือท่านในการต่อสู้กับสยามเพราะในเวลานั้นอังกฤษกำลังมีอิทธิพลในภูมิภาคและมีความขัดแย้งกับสยามอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วอังกฤษก็ไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือตามที่คาดหวังไว้ด้วยปัจจัยเหล่านี้เจ้าอนุวงศ์จึงตัดสินใจที่จะลุกขึ้นสู้ท่านเริ่มเตรียมการอย่างลับๆสะสมกำลังพลฝึกฝนไพร่พลและสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆโดยที่สยามยังไม่รู้ตัวมหาศึกแห่งการกอบกู้เมื่อเวียงจันทร์ท้าทายอำนาจรัตนโกสินทร์ปีพุทธศักราช 2369 หรือ คศ 1826 เป็นปีที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้ครับ เจ้าอนุวงศ์ตัดสินใจเปิดฉากการกบฏแผนการของเจ้าอนุวงศ์คือการนำทัพเข้าโจมตีหัวเมืองอีสานของสยามก่อนเพื่อตัดกำลังและเปิดทางเข้าสู่กรุงเทพท่านเชื่อว่าสยามกำลังติดพันศึกสงครามกับพม่าและเวียดนามอยู่จึงน่าจะไม่มีกำลังเพียงพอที่จะรับมือกับการโจมตีครั้งนี้กองทัพของเจ้าอนุวงศ์เคลื่อนทัพอย่างรวดเร็วเข้ายึดหัวเมืองสำคัญในภาคอีสานหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นและอุดรธานีการเคลื่อนทัพครั้งนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับกรุงเทพเป็นอย่างมากครับแต่แผนการของเจ้าอนุวงศ์ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดไว้เสมอไปครับเหตุการณ์สำคัญที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินก็คือวีรกรรมของย่าโมหรือท้าวสุรนารีแห่งเมืองนครราชสีมานี่แหละครับเมื่อกองทัพของเจ้าอนุวงศ์เข้ายึดเมืองโคราชนครราชสีมาและกวาดต้อนผู้คนไปเป็นเฉลยท้าวสุรนารีและกลุ่มสตรีชาวโคราชก็วางแผนต่อต้านอย่างชาญฉลาดครับพวกท่านแกล้งทำเป็นยินยอมพร้อมใจที่จะเดินทางไปเวียงจันทร์แต่ระหว่างทางก็ใช้กลอุบายต่างๆนานาเช่นการขอพักแรมการขอจัดงานเลี้ยงเพื่อถ่วงเวลาแล้วรอโอกาสเมื่อสบโอกาสที่ทหารลาวเผลอพวกท่านก็ลุกฮือขึ้นต่อสู้แล้วปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นเฉลยได้สำเร็จเรื่องราวของย่าโมเป็นเหมือนประกายไฟที่จุดความฮึกเหิมให้กับชาวสยามครับเมื่อข่าวการกบฏของเจ้าอนุวงศ์และวีรกรรมของย่าโมไปถึงกรุงเทพพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ก็ทรงมีพระบรมราชโองการให้จัดทัพไปปราบปรามเจ้าอนุวงศ์ทันทีกองทัพสยามภายใต้การนำของแม่ทัพผู้เก่งกาจหลายท่านไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระยามหาโยธาทัพและเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงหเสนีก็เคลื่อนทัพเข้าสู่ภาคอีสานเพื่อปราบปรามเจ้าอนุวงศ์ครับการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดครับกองทัพสยามมีความได้เปรียบทั้งในเรื่องกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และยุทธวิธีที่เหนือกว่าเจ้าอนุวงศ์พยายามต่อสู้อย่างสุดกำลังแต่ก็ไม่อาจต้านทานกองทัพสยามได้
จุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามคือยุทธการที่หนองบัวลำพูครับการรบครั้งนี้เป็นการปะทะกันครั้งใหญ่และเป็นความพ่ายแพ้ครั้งสำคัญของกองทัพเจ้าอนุวงศ์หลังจากนั้นกองทัพสยามก็รุกคืบเข้าสู่เวียงจันทร์ได้อย่างรวดเร็วในที่สุดเวียงจันทร์ก็แตกครับเจ้าอนุวงศ์ต้องหลบหนีออกจากเมืองและกองทัพสยามก็เข้ายึดครองเวียงจันทร์ได้สำเร็จแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะครับเจ้าอนุวงศ์ยังคงไม่ยอมแพ้ท่านพยายามรวบรวมกำลังพลที่เหลืออยู่และขอความช่วยเหลือจากเวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญของสยามในภูมิภาคแต่ความช่วยเหลือที่ได้มาก็ไม่ได้มากพอที่จะพลิกสถานการณ์ได้เจ้าอนุวงศ์พยายามกลับมาอีกครั้งแต่ก็ถูกกองทัพสยามตามจับกุมได้ในที่สุดและถูกนำตัวมายังกรุงเทพเพื่อรับโทษผลพวงแห่งสงครามเมื่อเวียงจันทร์ล่มสลายและอาณาจักรลาวต้องเปลี่ยนไปความพ่ายแพ้ของเจ้าอนุวงศ์และการล่มสลายของอาณาจักรเวียงจันทร์ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อดินแดนลาวครับลองนึกภาพตามผมนะครับเมืองเวียงจันทร์ที่เคยรุ่งเรืองถูกทำลายลงจนแทบไม่เหลืออะไรเลยครับวัดวาอารามบ้านเรือนถูกเผาทำลายผู้คนถูกกวาดต้อนไปเป็นเฉลยจำนวนมากบางส่วนก็อพยพหนีภัยสงครามไปอยู่ตามที่ต่างๆพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการให้รื้อทำลายเมืองเวียงจันทร์จนราบเรียบเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งรวมกำลังของศัตรูได้อีกต่อไปและเพื่อเป็นการลงโทษที่เจ้าอนุวงศ์กล้าแข่งข้อต่อสยามนอกจากนี้สยามยังได้กวาดต้อนผู้คนจากดินแดนลาวในภาคกลางและภาคใต้ของลาวในปัจจุบันมาอย่างภาคอีสานของไทยเป็นจำนวนมากครับนี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ภาคอีสานของเรามีประชากรเชื้อสายลาวและมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับลาวอย่างแยกไม่ออกในปัจจุบันอาณาจักรหลวงพระบางและจำปาสักซึ่งเป็นอีก2อาณาจักรลาวก็ยังคงอยู่ภายใต้อำนาจของสยามต่อไปครับแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมที่เข้มงวดมากขึ้นสงครามครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจอันแข็งแกร่งของสยามในยุคนั้นครับสยามสามารถขยายอิทธิพลและควบคุมดินแดนต่างๆในภูมิภาคได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ในอีกมุมหนึ่งสำหรับชาวลาวนี่คือช่วงเวลาแห่งความทุกข์ระทมการสูญเสียอิสรภาพและการถูกทำลายล้างครั้งใหญ่ครับสงครามปราบห่อเมื่อภัยจากภายนอกคุกคามดินแดนลาวเรื่องราวของสงครามสยามลาวไม่ได้จบลงแค่การกบฏของเจ้าอนุวงศ์นะครับหลังจากนั้นไม่นานดินแดนลาวก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหม่ที่มาจากทางเหนือนั่นก็คือพวกฮ่อครับคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าฮ่อคือใครฮ่อในที่นี้หมายถึงกลุ่มโจรจีนที่หลบหนีความวุ่นวายภายในประเทศจีนเข้ามาในดินแดนแถบชายแดนลาวเวียดนามและจีนครับพวกฮ่อเหล่านี้เป็นกลุ่มติดอาวุธที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากทั้งปล้นสะดมทำลายทรัพย์สินและก่อความไม่สงบเมื่อพวกฮ่อเริ่มคุกคามดินแดนลาวที่อยู่ภายใต้อำนาจของสยามก็ต้องส่งกองทัพไปปราบปรามครับสงครามปราบฮ่อเกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงปลายรัชกาลที่ 4 ถึงต้นรัชกาลที่ 5 ครับการปราบปรามฮ่อเป็นไปอย่างยากลำบากครับเพราะพวกฮ่อเป็นกลุ่มโจรที่เคลื่อนที่เร็วมีความชำนาญภูมิประเทศและมักจะใช้ยุทธวิธีแบบกองโจรทำให้กองทัพสยามต้องใช้เวลาและกำลังพลจำนวนมากในการปราบปรามสงครามปราบฮ่อแสดงให้เห็นถึงความพยายามของสยามในการรักษาความสงบเรียบร้อยในดินแดนที่อยู่ภายใต้อำนาจของตนครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงความยากลำบากในการควบคุมดินแดนที่ห่างไกลและมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มหาอำนาจตะวันตกกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อสยามต้องเสียดินแดนลาวมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวสงครามสยามลาวกันแล้วครับช่วงนี้เป็นช่วงที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับในขณะที่สยามกำลังวุ่นวายกับการปราบปรามฮ่อและควบคุมดินแดนลาวมหาอำนาจตะวันตกอย่างอังกฤษและฝรั่งเศสก็กำลังแผ่อิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับอังกฤษเข้ายึดครองพม่าและมาลายูส่วนฝรั่งเศสก็เริ่มเข้ายึดครองเวียดนามและกัมพูชาและแน่นอนครับเป้าหมายต่อไปของฝรั่งเศสก็คือดินแดนลาวนี่แหละครับ
ฝรั่งเศสอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนลาวโดยอ้างว่าลาวเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเวียดนามซึ่งฝรั่งเศสเข้ายึดครองแล้วและเริ่มส่งทหารเข้ามาในดินแดนลาวทีละน้อยสยามพยายามต่อต้านการรุกคืบของฝรั่งเศสครับในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5สยามได้พยายามปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยตามแบบตะวันตกเพื่อแสดงให้เห็นว่าสยามเป็นประเทศที่ศรีวิไลและไม่ควรถูกยึดครองแต่ด้วยกำลังที่เหนือกว่าของฝรั่งเศสสยามก็ไม่อาจต้านทานครับเหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การเสียดินแดนลาวคือวิกฤตการณ์รศ112 พศ 2436 ครับในวิกฤตการณ์ครั้งนี้ฝรั่งเศสส่งเรือรบเข้ามายังปากแม่น้ำเจ้าพระยาและยื่นคำขาดให้สยามยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงซึ่งก็คือประเทศลาวในปัจจุบันส่วนใหญ่ให้กับฝรั่งเศสสยามตกอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นอย่างมากครับถ้าไม่ยอมก็อาจจะเกิดสงครามใหญ่กับฝรั่งเศสซึ่งสยามคงไม่อาจเอาชนะได้และอาจจะเสียเอกราชไปเลยก็ได้ในที่สุดสยามก็ต้องยอมจำนนครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตัดสินพระทัยอย่างยากลำบากที่จะยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศสเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้การเสียดินแดนลาวให้กับฝรั่งเศสเป็นการสิ้นสุดความสัมพันธ์แบบประเทศราชระหว่างสยามกับอาณาจักรลาวที่มีมายาวนานหลายร้อยปีครับดินแดนลาวกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมอินโดจีนของฝรั่งเศสและสยามก็หันมาให้ความสำคัญกับการสร้างชาติและรักษาเอกราชของดินแดนที่เหลืออยู่เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของสงครามสยามลาวที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวการสู้รบกันธรรมดานะครับแต่มันคือเรื่องราวที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่ออำนาจการแสวงหาอิสรภาพและผลกระทบที่ยังคงส่งผลมาถึงปัจจุบันสงครามเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าความสัมพันธ์ของรัฐในอดีตซับซ้อนกว่าที่คิดมันไม่ใช่แค่การเป็นศัตรูหรือมิตรแต่มีความสัมพันธ์แบบรัฐบรรณาการที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและผลประโยชน์การต่อสู้เพื่อเอกราชไม่เคยสิ้นสุดเรื่องราวของเจ้าอนุวงศ์แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพที่ไม่ยอมจำนนแม้ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียอิทธิพลของมหาอำนาจภายนอกการเข้ามาของมหาอำนาจตะวันตกได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองของภูมิภาคนี้ไปอย่างสิ้นเชิงและทำให้สยามต้องปรับตัวอย่างหนักเพื่อรักษาเอกราชมรดกทางวัฒนธรรมการอพยพของผู้คนจากลาวมายังภาคอีสานของไทยทำให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมภาษาและประเพณีที่เรายังคงเห็นได้ชัดเจนในปัจจุบันทุกวันนี้แม้ว่าสยามและลาวจะแยกกันเป็น2ประเทศแต่สายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและผู้คนก็ยังคงเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกันอย่างแน่นแฟ้นครับเรื่องราวเหล่านี้สอนอะไรเราได้บ้างครับสำหรับผมแล้วมันสอนให้เราเข้าใจถึงที่มาที่ไปของสิ่งต่างๆรอบตัวเราและเห็นคุณค่าของการเป็นอิสระและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติครับเอาละครับสำหรับวันนี้เรื่องเล่าจากอดีตก็คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับหวังว่าเรื่องราวของสงครามสยามลาวจะทำให้คุณผู้ฟังได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเรานะครับแล้วครั้งหน้าผมจะนำเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังอีกอย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับThank you.